นี่ก็คือวงจรที่4นะคะก็คือวงจรขยายสัญญาณโดยใช้ออฟแอมจะเห็นได้ว่าวงจรนี้ก็ได้เสร็จสมบูรณ์เรียบร้อยแล้วฝั่งนี้ก็คือฝั่งเอาท์พุตนะคะฝั่งนี้ก็คือฝั่งอินพุตต่อไปก็คือเป็นฝั่งไฟเลี้ยงค่ะโดยจ่ายมาจากวงจรแหล่งจ่ายไฟ2 โวลต์จากนั้นเรามาวัดสโคปกันเลยนะคะขั้นตอนในการวัดก็จะเหมือนกระบวนการก็จะเหมือนกับวงจรที่1ที่2ที่3ที่ได้กล่าวมานะคะลักษณะกราฟของวงจรที่4ก็จะในลักษณะแบบนี้ค่ะ